สวัสดีครับก็วันนี้นะครับก็จะมาสอนให้ดูอีกเรื่องหนึ่งสำหรับการใช้ตัว Empower Filter นะครับว่าถ้าในกรณีที่เราต้องการจะ repair เทรดของเราเนี่ยตัว Empower Filter นะสามารถที่จะช่วยเราในเรื่องของการ repair ได้อย่างไรบ้างนะครับวันนี้ผมจะยกตัวอย่างของตัว Marlboro ที่ต้องมีการ repair นะครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราสังเกตว่าราคาในวันนี้เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับก่อนตลาดเปิดของวันจันทร์ที่19ออกัสนะครับราคาอยู่ที่ 46.48 ซึ่งนั่นหมายความว่าสมมุติว่าตอนนี้ผมมีเทรดที่ติดค้างอยู่เทรดไว้ในราคา strike ที่48นะแปลว่าตอนนี้ intrinsic value มันจะอยู่ที่ประมาณ 1.5 นะครับแปลว่าณตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผมต้องการจ่ายเงินเพื่อที่จะ close สัญญาตัวนี้เนี่ยผมก็ต้องจ่ายเงินทั้งหมดประมาณสัก 1.5 เหรียญนะครับทีนี้ข้อดีอย่างหนึ่งสำหรับตัว profit filter ตัวนี้นะครับก็คือเราสามารถที่จะใช้มันเป็นเครื่องมือในการช่วยเราตัดสินใจการรีแพร์ด้วยเพราะว่าเวลาเรารีแพร์ในหลายๆครั้งเราก็มีปัญหาในเรื่องที่ว่าเราควรจะรีแพร์ยาวแค่ไหนถึงจะดีที่สุดแล้วเราก็ต้องมานั่งลองไปเรื่อยๆว่าวันไหนบ้างที่เราได้เงินรีเทิร์นมาเท่าไหร่แล้วแต่ละวันเนี่ยมันก็มีให้เลือกมากมายเลยตั้งแต่แบบว่าภายในไม่กี่สัปดาห์ไม่กี่เดือนจนถึงยาวไปถึงปีหน้าเลยแล้วเราก็ต้องมานั่งลองดูว่าสุดท้ายตัวไหนเนี่ยสามารถที่จะได้เงินมา cover loss ของเราได้นะครับแต่ว่าทีนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยมันก็สามารถจะช่วยเราย่นเวลาตรงนี้ได้เยอะมากนะครับสมมุติในที่นี้นะครับผมบอกว่า Marlboro นะครับทีนี้ผมรู้แล้วว่า Marlboro เนี่ยตอนนี้เนี่ยผมติดอยู่ที่ราคา48ใช่ไหมฮะขั้นต่อไปก็คือผมต้องพยายามให้เลข1ของผมเนี่ยอยู่ที่48หรือไม่ก็น้อยกว่า48สมมุติในกรณีนี้ผมพยายามพิมพ์สัก47.5นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าในที่นี้เนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าณตอนนี้เลข47.5เนี่ยมี possibility อะไรบ้างที่เราสามารถที่จะเทรดได้นะครับทีนี้ปัญหาของการรีแพร์ก็คือตอนเวลาเรารีแพร์เนี่ยเราไม่ได้สนใจแล้วว่าเราจะได้ ROI เท่าไหร่เราขอแค่ได้ทุนคืนของที่เรา loss มาก็พอนะครับในที่นี้เนี่ย intrinsic value ของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.5 นะครับดังนั้นถ้าเราเลือกเลขบนเนี่ยเราพยายามที่จะเลือกเลขบนเนี่ยให้เยอะกว่า 1.5 ไว้ก่อนนะครับผมอาจจะเลือกไว้สัก2.5นะครับสมมุติว่า slide filter ไปประมาณสัก2กว่านะครับเราจะพบว่าเราเหลือออปชันอยู่ไม่มากนะครับที่สามารถที่จะให้เลขบนของเราเนี่ย strike อยู่ที่ 47.5 แล้วก็ได้พรีเมียมออกมามากกว่า2นะครับซึ่งในกรณีนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกดูได้หลายแบบมากเลยเราสามารถที่จะกดเพื่อซอร์ตขอเรียงจากวันที่ใกล้ที่สุดไปวันที่ไกลที่สุดนะครับที่ใกล้ที่สุดที่สามารถจะทำพรีเมียมได้เกิน 2.47 เนี่ยก็คือวันที่ 20 December เราจะได้เงินจากเลขบนมา3เหรียญ35นะครับถัดมาก็คือมกราคมปีหน้าเลยนะครับแล้วก็มีเรียงไปจนถึงมกราคมในปีถัดไปเลยนะครับเราก็จะเห็นเลยว่าสไตร์แต่ละอันที่เราเลือกมาเนี่ยณตอนนี้สไตร์ที่ถือว่าต่ำกว่า 47.5 ลงไปเนี่ยเรามีช้อยส์อะไรบ้างที่สามารถให้เราเลือกเทรดนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็อาจจะมีวิธีหนึ่งคือเราอาจจะอยากได้48เหมือนเดิมนะครับช้อยส์เราก็จะมีมากขึ้นเราก็จะมีวันที่ใกล้ขึ้นนะครับเราก็อาจจะมีตั้งแต่13 September 20 27อะไรเงี้ยอาจจะไม่ต้องรอถึงปีหน้าอะไรเงี้ยสุดท้ายเราก็คืออยู่ที่เราตัดสินใจครับว่าเราต้องการที่จะเลือกให้มันยาวหรือว่าเลือกให้มันสั้นแค่ไหนนะครับแต่ว่าอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือจะเห็นว่ามันก็อาจจะยังยากอยู่ดีนะครับที่เราจะต้องตัดสินใจว่าเฮ้ยเราอยากที่จะให้มันยาวออกไปมากขนาดไหนเพราะว่าถ้ามันยาวไปก็เท่ากับว่าเราเหมือนกับเสียเวลาเสียโอกาสไปมากๆในการทำเงินมากขึ้นนะครับหรือถ้ามันสั้นเกินไปเนี่ยเราก็ไม่อยากจะเสี่ยงว่าเราอาจจะต้องรีแพร์ซ้ำอะไรนะครับมีหนึ่งในวิธีการนะครับที่เราสามารถที่จะช่วยเราได้ก็คือเรากดซอร์สเนี่ยโดยใช้ ROI เป็นเกณฑ์ครับความหมายคืออะไรนะครับความหมายก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถ ROI เนี่ยเทียบได้เหมือนกับการเทรดออฟกันระหว่างเงินที่เราได้มาจากการรีแพร์และเทรดออฟไปกับจำนวนวันที่เราต้องทิ้งเงินของเราเอาไว้ในการรีแพร์นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเรากดรีแพร์เลือกฟิลเตอร์ที่เราต้องการเลือกราคา strike แล้วก็ ROI แล้วเนี่ยหลังจากนั้นเรามากดให้ analyze ratio เนี่ยมันเรียงตัวเป็นซอร์สนะครับเราก็จะรู้ได้ทันทีเลยว่ารีแพร์ตรงไหนเนี่ย make sense ที่สุดมีการใช้เงินที่โอเค optimize แล้วนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็สามารถจะมองได้ด้วยว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะถ่วงเวลารีแพร์ออกไปยาวๆหน่อยนะครับอยากจะให้มันเกินเดือนนี้ไปเพราะเรารู้สึกว่าช่วงนี้ตลาดมันผันผวนนะครับเราก็จะดูได้เลยว่าถ้าเกิดว่าเรียงตามความเหมาะสมในเชิงของเงินได้ต่อเวลาที่เราเสียไปเนี่ย
และเราอยากจะให้มันเกินช่วง September ออกไปเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่ามันก็มี choice อะไรบ้างนะครับอาจจะเป็นธันวาเป็นต้นนะครับดังนั้นเนี่ยทีนี้ทุกคนจะเห็นเลยว่าการที่เรามีอุปกรณ์ profit maximization ในตัวนี้เนี่ยนอกจากมันจะช่วยเราในการที่จะหาจุดที่ดีที่สุดในการหาราคาเข้าเนี่ยมันก็ยังสามารถช่วยให้เรารีแพร์ได้โดยที่ย่นเวลาแล้วก็ทำให้เราหาจุดรีแพร์ได้อย่างมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราหาจุดรีแพร์ที่ดีที่สุดได้เสมอเช่นเดียวกันนะครับ